ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านอาหารเล็กๆที่บ้านใต้เกาะสมุยจับได้เต็มๆครับครอบครัวต่างชาติ3คนพ่อแม่ลูกยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์เพื่อจ่ายบิลดูเผินๆก็คือลูกค้าจ่ายตังค์ธรรมดาที่เกิดขึ้นวันละหลาย10 รอบแต่พอกล้องจับไปที่หน้าคุณแม่ปุ๊บอ้าวน้ำตาซึมแล้วก็ร้องไห้ออกมาจริงๆตรงนั้นเลยเจ้าของร้านที่ยืนก้มหน้าทำงานอยู่หลังเคาน์เตอร์หันมาเห็นเข้าก็เดินอ้อมเคาน์เตอร์ออกมากอดคุณแม่กอดเด็กชายลูกชายของบ้านแล้วก็กอดคุณพ่ออีกทีเป็นการกอดทีละคนแบบไม่รีบไม่ใช่กอดพอเป็นพิธีเสร็จจากกอดปุ๊บทางร้านก็ยื่นของที่ระลึกชิ้นหนึ่งให้ติดมือกลับบ้านคนที่ร้องไห้เนี่ยคือนักท่องเที่ยวชาวคาซัคสถานที่เดินเข้ามากินข้าวร้านนี้ติดกัน7 วันเต็มกินทุกวันจนวันสุดท้ายที่ต้องเก็บกระเป๋าไปภูเก็ตแล้วบินกลับประเทศคำถามที่ผมอยากให้คุณผู้ชมค้างไว้ก่อนก็คือไอ้ของที่ระลึกชิ้นเล็กๆที่ยื่นให้ตอนนั้นน่ะมันคืออะไรทำไมพอได้รับปุ๊บถึงกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยเอาที่มาที่ไปก่อนร้านที่ว่านี้ชื่อนามรีสตอรองอยู่แถวบ้านใต้อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าของร้านคือคุณน้ำเพชรทางร้านเอาเรื่องนี้ออกมาแชร์เองพร้อมกับภาพวงจรปิดในร้านที่กลายเป็นคลิปที่คนส่งต่อกันเยอะมากในช่วงนี้เรื่องมันเริ่มจากครอบครัวคาซัคสถานครอบครัวนี้มาเที่ยวเมืองไทยเที่ยวหลายที่แล้วก็มาแวะพักที่สมุยบังเอิญเดินเข้าร้านคุณน้ำเพชรตั้งแต่มื้อแรกแล้วก็ติดใจกินอีกกินทุกวันจนกลายเป็นลูกค้าประจำภายในสัปดาห์เดียวทีนี้มาถึงฉากที่คนดูแล้วน้ำตาคลอกันคุณน้ำเพชรเล่าเองว่าวันสุดท้ายลูกค้าเดินมาบอกกับที่ร้านก่อนแล้วว่าพรุ่งนี้จะไม่อยู่แล้วนะจะไปภูเก็ตต่ออีกวันหนึ่งเสร็จแล้วก็บินกลับประเทศตัวเองเป็นการมาบอกลาแบบตั้งใจมาบอกไม่ใช่กินเสร็จแล้วเดินออกไปเฉยๆพอถึงตอนจ่ายเงินทางฝั่งของตัวคุณน้ำเพชรเองเนี่ยกำลังก้มทำงานอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าเจ้าตัวใช้คำว่าตอนแรกไม่รู้ว่าแกร้องพอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีปุ๊บอ้าวแขกร้องไห้ไปแล้วยืนน้ำตาไหลอยู่ตรงเคาน์เตอร์นั่นแหละจังหวะนั้นคุณน้ำเพชรบอกว่ามันไม่ได้คิดอะไรเลยมันคือความรู้สึกเอ็นดูล้วนๆก็เลยเดินออกจากหลังเคาน์เตอร์มากอดในคลิปเห็นชัดว่ากอดคุณแม่ก่อนแล้วก็ก้มลงกอดเด็กชายลูกชายของบ้านแล้วค่อยกอดคุณพ่ออีกทีเป็นการกอดทีละคนแบบไม่รีบไม่ใช่กอดพอเป็นพิธีเสร็จจากกอดปุ๊บทางร้านก็ยื่นของที่ระลึกชิ้นหนึ่งให้เป็นช้างเป็นโมบายรูปช้างที่แขวนได้ทางร้านเรียกว่าตุ๊กตาช้างแทนใจพอของชิ้นนี้ถึงมือปุ๊บนักท่องเที่ยวสาวก็กลั้นไม่อยู่จริงๆก่อนที่ทั้งครอบครัวจะโบกมือลาและเดินออกจากร้านไปที่ผมว่าน่าสนใจคือคนที่เกือบร้องไปด้วยอีกคนหนึ่งก็คือเจ้าของร้านนี่แหละเจ้าตัวยอมรับตรงๆเลยว่าเราเป็นคนน้ำตาตื้นเราเป็นคนที่เซนซิทีฟกับเรื่องพวกนี้แล้วบอกอีกว่าถ้ายืนอยู่ตรงนั้นต่ออีกนิดเดียวเป็นได้ร้องตามแน่ๆคือมันไม่ใช่ฉากที่ใครจัดฉากไว้นะครับกล้องวงจรปิดมันติดอยู่ของมันอย่างนั้นไม่มีใครมาตั้งมุมกล้องรอไม่มีใครมาบอกบทว่าเดินออกมาตรงนี้แล้วกอดตรงนี้นะมันเกิดสดๆแล้วกล้องบังเอิญเก็บไว้ได้ก็เลยจริงในระดับที่คลิปโฆษณาการท่องเที่ยวเป็น10 ล้านทำเรียนแบบไม่ได้ทีนี้คำถามที่หลายคนสงสัยก็คือตลอด7 วันนั้นทางร้านทำอะไรกับเขาถึงทำให้คนกลุ่มนี้เดินกลับมาร้านเดิมทุกวันจนถึงวันสุดท้ายคำตอบจากปากเจ้าของร้านเองมันเรียบง่ายกว่าที่คิดมากนะฮะคุณน้ำเพชรบอกว่าเหมือนเราต้อนรับแบบครอบครัวก็คือเหมือนตั้งแต่ครั้งแรกฟังดูเป็นคำกว้างๆแต่ถ้าเอาไปเทียบกับสิ่งที่ลูกค้ารู้สึกจริงๆมันตรงกันเป๊ะเพราะฝั่งลูกค้าบอกว่าเวลานั่งกินข้าวที่ร้านนี้เขารู้สึกเหมือนกินข้าวกับครอบครัวไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นชาวต่างชาติไม่ได้รู้สึกว่ากำลังนั่งอยู่ในต่างแดนมันคือความรู้สึกอบอุ่นแบบที่ไม่มีในเมนูคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะฮะครอบครัวหนึ่งบินข้ามมาครึ่งโลกภาษาก็ไม่ค่อยได้อาหารก็ไม่คุ้นพอเจอร้านที่ต้อนรับเหมือนญาติตั้งแต่วันแรกมันก็เหมือนเจอที่ยึดเหนี่ยวกลางเกาะวันรุ่งขึ้นก็เลยกลับมาอีกแล้วก็อีกจนกลายเป็นความผูกพันคำที่เจ้าของร้านใช้คือมันเหมือนเกิดความผูกพันกันส่วนลูกค้าเนี่ยก็ชมประเทศไทยชมอาหารไทยชมว่าร้านนี้เป็นอาหารที่ดีมากบนเกาะสมุยทั้งรสชาติทั้งบริการถูกใจหมดและก็ให้สัญญาไว้เลยว่าปีหน้าจะกลับมาที่เมืองไทยและจะกลับมาที่ร้านนี้อีกแน่นอนรวมความแล้วก็คือร้านนี้ไม่ได้ขายแค่ข้าวมันขายที่นั่งที่ทำให้คนแปลกหน้ารู้สึกว่าไม่แปลกหน้าและตรงนี้แหละครับที่นำไปสู่ประเด็นที่ผมว่าลึกที่สุดของเรื่องทั้งหมดเพราะคุณน้ำเพชรยอมรับเองตรงๆว่าลูกค้าครอบครัวนี้ไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษเท่าไหร่แล้วฝั่งร้านเองก็ไม่เก่งอังกฤษฮะแล้วคุยกันรู้เรื่องได้ไง7 วันคำตอบคือทั้ง2 ฝ่ายช่วยกันงมไปด้วยกันสั่งอาหารก็ช่วยกันชี้ช่วยกันเดาคุยกันก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่ประโยคที่ผมว่าเป็นหัวใจของทั้งเรื่องคือประโยคนี้ครับเจ้าตัวบอกว่า
กิริยาที่เราทำมันทำให้เขารู้สึกว่าเราพยายามเข้าใจเขาตรงนี้ผมมองอย่างนี้นะฮะคนเรามักคิดว่ากำแพงระหว่างเจ้าบ้านกับคนต่างชาติคือกำแพงภาษาต้องพูดได้ก่อนถึงจะสนิทกันได้แต่เคสนี้มันพลิกกลับด้านเลยเพราะกำแพงจริงๆไม่ใช่คำศัพท์มันคือความรู้สึกว่าฉันเป็นคนนอกต่างหากและสิ่งที่ทลายกำแพงนั้นลงไม่ใช่ประโยคภาษาอังกฤษที่ถูกไวยากรณ์แต่คือท่าทางที่แสดงว่าอีกฝ่ายกำลังตั้งใจจะเข้าใจเราสายตารอยยิ้มน้ำเสียงสายตาเป็นตัวชี้ขาดความพอใจของแขกไม่แพ้เนื้อบริการเองแล้วยิ่งมีกำแพงภาษาขวางอยู่ตัวพวกนี้ยิ่งสำคัญขึ้นมาอีกมีแนวคิดหนึ่งเรียกกันว่าอารมณ์มันติดต่อกันได้คือความอบอุ่นจริงใจของคนหน้าร้านมันแพร่ไปหาลูกค้าโดยที่ไม่ต้องพูดสักคำและมันจบลงที่ความภักดีกับการบอกต่อซึ่ง2 อย่างนี้แหละคือลมหายใจของร้านเล็กๆในเมืองท่องเที่ยวเห็นภาพไหมฮะร้านที่รอดในสมุยเนี่ยไม่ใช่ร้านที่ทำเลดีที่สุดเสมอไปแต่มักเป็นร้านที่คนกลับมาซ้ำเอาล่ะกลับมาที่ช้างตัวนั้นทำไมของชิ้นเล็กๆถึงทำให้คนร้องไห้ได้ต้องเข้าใจก่อนว่าช้างในบ้านเราไม่ใช่แค่สัตว์ตัวใหญ่น่ารักมันคือสัตว์สัญลักษณ์ประจำชาติคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติเลือกช้างเผือกเป็นสัตว์ประจำชาติเมื่อวันที่ 13 มีนาคม ปี 2506 และต่อมาปี 2541 คณะรัฐมนตรีก็กำหนดให้วันที่ 13 มีนาคมเป็นวันช้างไทยย้อนไปไกลกว่านั้นอีกสมัยรัชกาลที่ 2 ช้างเคยอยู่บนธงชาติของเรามาแล้วด้วยซ้ำคนไทยผูกช้างไว้กับความเป็นสิริมงคลความมั่นคงกำลังและความอดทนของฝากที่นักท่องเที่ยวหิ้วกลับจากเมืองไทยมากที่สุดอย่างหนึ่งก็เลยเป็นช้างทีนี้มันต่างจากของแถมทางการตลาดยังไงผมว่าต่างกัน3อย่าง1คือจังหวะของแถมทั่วไปเขาให้ตอนคุณจะซื้อเพื่อให้คุณซื้อแต่ช้างตัวนี้ให้ตอนลูกค้ากำลังจะเดินออกจากประเทศไปแล้วไม่มีบินใบต่อไปให้หวังในทริปนี้อีกแล้ว2คือมันไม่มีโลโก้แปะขายไม่มีคูปองห้อยไม่มีเงื่อนไขว่ากลับมาแล้วลด 10% และ3คือของแถมทางการตลาดมันแจกเหมือนกันหมดทุกคนแต่ช้างตัวนี้แจกให้ครอบครัวที่เดินเข้ามา7 วันติดในสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายกำลังจะร้องไห้กันอยู่แล้วมูลค่าของมันเลยไม่ได้อยู่ที่ตัววัตถุแต่อยู่ที่มันแปลว่าเราคิดถึงคุณล่วงหน้าแล้วแค่นั้นเองคุณผู้ชมลองนึกถึงตัวเองตอนย้ายบ้านแล้วเพื่อนบ้านยัดของติดมือมาให้ดูสิครับความรู้สึกเดียวกันเป๊ะแล้วประโยคที่ผมว่าแรงที่สุดในบทสัมภาษณ์ทั้งหมดกลับไม่ใช่ประโยคตอนกอดนะแต่เป็นตอนที่เจ้าของร้านพูดถึงสัญญาว่าอีกปีหนึ่งจะกลับมาทั้งฝั่งของตัวคุณน้ำเพชรเนี่ยตอบกลับไปว่าอยากให้คุณกลับมาเร็วกว่า1 ปีด้วยซ้ำแล้วก็ทิ้งท้ายอีกประโยคว่าจะดูแลเขาในส่วนที่ไม่ให้เขารู้สึกว่าเป็นนักท่องเที่ยวให้รู้สึกว่ามาหาครอบครัวจริงๆฟังผ่านๆเหมือนคำหวานปิดการขายนะแต่ถ้าคิดแบบคนทำมาหากินนะฮะมันคือการปฏิเสธสถานะลูกค้าทิ้งไปเลยเพราะคำว่านักท่องเที่ยวในสายตาธุรกิจมันแปลว่าคนที่ผ่านมาแล้วผ่านไปจ่ายแล้วจบยิ่งมาไวไปไวยิ่งดีรอบใหม่มาแทนได้แต่คำว่าครอบครัวมันแปลว่าคนที่ต้องคอยดูแลแม้ในวันที่ไม่ได้จ่ายตังค์ร้านนี้เลือกอย่างหลังแล้วเลือกโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากล้องกำลังถ่ายอยู่ส่วนอีกด้านหนึ่งที่คนอาจจะยังไม่รู้ก็คือเรื่องนี้มันดันมาโผล่ในจังหวะที่พอดีอย่างแปลกตลาดนักท่องเที่ยวคาซัคสถานเนี่ยเป็นตลาดดาวรุ่งของไทยมาหลายปี 2566 มาเกือบ 170,000 คนปีถัดมาขึ้นไปแตะเกือบ 200,000 คนเป็นปีที่พีคที่สุดได้สิทธิ์ยกเว้นวีซ่าเข้าไทยแบบถาวรตั้งแต่ปี 2567 อยู่ได้ยาว 30-60 วันแล้วคนคาซัคเนี่ยเขาเที่ยวยาวเฉลี่ยอยู่กัน2 สัปดาห์มากันทั้งครอบครัวพาลูกมาด้วยตรงกับภาพในคลิปเป๊ะเลยแต่ปรากฏว่าปี 2568 ที่ผ่านมายอดกลับหล่นลงมาเหลือราวๆ 150,000 คนหายไปประมาณ 15% สาเหตุที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยระบุก็คือเที่ยวบินเช่าเหมาลำหายไปแล้วเที่ยวบินตรงเข้าสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นประตูสู่สมุยก็ถูกยกเลิกโอ้โหพอเส้นทางบินหายคนก็ไปโผล่ที่อื่นแทนทันทีตอนนี้เลยต้องดันกันใหม่ปลายปีที่แล้วเพิ่งมีเที่ยวบินตรงดอนเมืองไปอันมาตีเปิดตัวแล้วก็มีสายการบินคาซัคเปิดเส้นทางเข้ากรุงเทพเพิ่มอีกเส้นททท.ตั้งเป้าดึงตลาดนี้ให้โตกลับมาอย่างน้อย 5% ในปีนี้โดยเน้นขายประสบการณ์แทนการลดราคาแข่งกับเวียดนามแล้วสมุยเองล่ะกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเต็มตัวเลยครับเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมานิตยสารท่องเที่ยวชื่อดัง Travel and Leisure ประกาศผลโหวตแต่นักเดินทางกว่า 200,000 คนปรากฏว่าเกาะสมุยคว้าอันดับ1เกาะที่ดีที่สุดในโลกประจำปีนี้ด้วยคะแนน 95.6 เฉือนมัลดิฟไปแบบเส้นยาแดงส่วนภูเก็ตบ้านเราตามไปติดอันดับ5บวกกับกระแสซีรีส์ฝรั่งที่มาถ่ายทำบนเกาะเมื่อปีก่อนซึ่งดันยอดค้นหาเมืองไทยกับยอดจองโรงแรมพุ่งกันเป็นเท่าตัว4 เดือนแรกของปีนี้อย่างเดียวคนเข้าสมุยไปแล้วทะลุ 1,100,000 คนแต่ถ้าดูภาพใหญ่ทั้งประเทศมันไม่ได้สวยขนาดนั้นปี 2568 ไทยรับนักท่องเที่ยวต่างชาติราว 33 ล้านคนลดลงจากปีก่อนหน้าเป็นครั้งแรกนอกช่วงโควิดรายได้อยู่ที่ประมาณ 1.5 แสนล้านบาท
ปีนี้ตั้งเป้ากันไว้สวยหรูที่ 35 ถึงเกือบ 37 ล้านคน แต่ครึ่งปีแรกยอดสะสมก็ยังไม่ได้กระโดด และปัญหาใหญ่ที่คาใจตลาดต่างชาติมาตลอดคือเรื่องความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ความปลอดภัย คุณผู้ชมครับตรงนี้แหละที่คลิปกล้องวงจรปิดยาวไม่ถึง 3 นาทีจากร้านข้าวเล็กๆร้านหนึ่งมันมีค่ามากกว่าที่หลายคนคิดเพราะรัฐทุ่มงบทำแคมเปญเท่าไหร่ก็ไม่เท่าภาพคนไทยคนหนึ่งเดินอ้อมเคาน์เตอร์ออกมากอดแขกที่กำลังร้องไห้ถ้าให้เดานะฮะผมว่าคลิปนี้มีสิทธิ์ถูกหยิบไปขยายต่อในตลาดเอเชียกลางแล้วตัวร้านเองก็มีสิทธิ์เจอปรากฏการณ์คนแห่ไปเช็คอินตามรอยเหมือนที่เคยเกิดกับร้านอาหารไทยหลายร้านที่ดังจากคลิปเดียวทั้งในบ้านเราและร้านคนไทยที่นิวยอร์กที่คิวยาวข้ามคืนหลังมีคนรีวิวถ้าจะฝากอะไรถึงทางร้านสักเรื่องผมว่าเก็บคลิปต้นฉบับความชัดสูงไว้ให้ดีแล้วเตรียมรับคิวที่จะยาวขึ้นนะเนอะเพราะของแบบนี้มันมาไวส่วนตุ๊กตาช้างเนี่ยถ้าทำเป็นตุ๊กตาประจำร้านจริงจังก็น่าจะเวิร์กมากเอาล่ะพอเรื่องขายของสิ่งที่ผมติดใจที่สุดจริงๆคือประโยคของครอบครัวคาซัคสถานครอบครัวนี้ที่บอกว่านั่งกินข้าวอยู่บนเกาะกลางอ่าวไทยห่างบ้านตัวเองเป็นหมื่นกิโลแต่ไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองอยู่ต่างแดนถ้าเกาะสมุยได้ที่หนึ่งของโลกเพราะหาดทรายกับน้ำทะเลอันนั้นคือธรรมชาติให้มาฟรีแต่ความรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านเนี่ยไม่มีเกาะไหนในโลกซื้อได้มันต้องมีคนอย่างคุณน้ำเพชรยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์เท่านั้นคำสัญญาว่าปีหน้าจะกลับมาเนี่ยอีกไม่กี่เดือนก็รู้กันแล้วว่าจริงหรือเปล่า